สวัสดีครับ Channel ปอนรีวิวนะครับวันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Oris Pro Pilot Coulson Limited Edition เรือนนี้กันนะครับนาฬิกาเรือนนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเรือนที่มีความพิเศษหลายส่วนมากๆนะครับเพราะว่าเป็นรุ่น Limited รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมานะครับแล้วก็เรียกว่ามีการใช้นวัตกรรมหลายอย่างที่ทาง Oris เองเนี่ยก็เพิ่งเคยใช้ครั้งแรกกับนาฬิกาเรือนนี้นะครับซึ่งหลายจุดเนี่ยก็เรียกว่าเป็นนวัตกรรมครั้งแรกของโลกเลยด้วยซ้ำนะซึ่งก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะไปดูดีเทลนาฬิกานะครับผมขอเล่าเรื่องของคำว่าโคซันให้ฟังก่อนนะครับว่ามันหมายถึงอะไรนะครับคือโคซันเนี่ยมันเป็นชื่อของ Coulson Aviation นะครับเป็นบริษัทเอกชนแต่ว่าแทนที่เขาจะรับจ้างส่งนั่นส่งนี่รับจ้างแบบเป็นเซอร์วิสทั่วไปนะครับบริษัทนี้เนี่ยจะเป็นบริษัทที่รับจ้างการดับไฟป่าโดยเฉพาะนะครับซึ่งเบสหลักๆของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่แคนาดานะครับอยู่ที่แบบตรงพรมแดนที่แบบมันจะมีไฟป่าเกิดขึ้นบ่อยมากๆโดยที่ความโดดเด่นของบริษัท Coulson Aviation เนี่ยคือเป็นบริษัทที่มีความล้ำสมัยแล้วก็ทันสมัยมากๆนะครับเอาอย่างง่ายๆนะอย่างเครื่องบินเขานะถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยลองเข้าเว็บไปดูเว็บเขาว่าแบบเขามีเซอร์วิสอะไรบ้างมีเครื่องบินอะไรบ้างนะครับสิ่งที่เราจะเห็นนะคือเครื่องบินที่หน้าตาดูสวยมากๆนะครับคือเรานึกไม่ออกเลยว่ามันเป็นเครื่องบินกู้ภัยครับหน้าตามันดูดีมากราวกับว่าเป็นเครื่องบินที่มาจากเกมออนไลน์มาจากแบบการแข่งขันประกวดออกแบบเครื่องบินเป็นเครื่องบินแบบส่วนบุคคลเครื่องบินพาณิชย์ประมาณนั้นเลยนะครับโดยที่ธีมสีของบริษัทเขาเนี่ยมันก็จะเป็นธีมสีดำแดงขาวอะไรแบบนี้ดีไซน์ของเครื่องบินนี่คือเท่มากจริงๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งความโดดเด่นหนึ่งของบริษัทเขาเนี่ยก็คือเรื่องของความหลากหลายของฝูงบินเขาปกติแล้วเนี่ยบริษัทที่ทำการดับไฟป่าแบบนี้นะครับเขาก็จะมีเครื่องบินไม่กี่ประเภทนะแล้วก็จะมีซ้ำๆกันไปบางรุ่นก็มี 2-3 ลำอะไรแบบนี้นะครับก็เพื่อให้มัน maintenance ง่ายนะครับเพื่อให้มันแบบสามารถบำรุงรักษาไม่ได้เสียคอสเยอะมากแต่โคซันเนี่ยเขามองว่าเขาอยากจะมีเครื่องบินให้แบบหลากหลายที่สุดนะครับเขาก็เลยทำการแบบเซตอัพฝูงบินขึ้นมาที่แบบมีเครื่องบินหลายประเภทมากๆทั้งเฮลิคอปเตอร์นะครับตัวเล็กตัวใหญ่นะครับเครื่องบินแบบมีปีกเล็กปีกใหญ่หรือแม้กระทั่งเอาเครื่องบินเจ็ตBoeing 737ที่เราโดยสารกันมานี่แหละนะครับที่แบบเรานั่งสายการบินทั่วๆไปก็จะได้นั่งกันบ่อยๆนะครับเอามาดัดแปลงนะกลายเป็นเครื่องบินดับเพลิงซะอย่างนั้นนะครับถือว่าเป็นอะไรที่มันล้ำสมัยแล้วก็มีความแบบเล่นใหญ่อลังการมากๆนะครับสำหรับบริษัทดับไฟโคซันแห่งนี้นะครับดังนั้นเนี่ยทางแบรนด์โอริสก็เล็งเห็นนะว่าเป็นบริษัทที่แบบน่าร่วมมือด้วยมากเลยเพราะว่ามีความวัยรุ่นมีความแบบทันสมัยสุดๆก็เลยมีการร่วมมือกันออกนาฬิกาที่เหมือนเป็นการย้ำเตือนว่าโลกเราก็มีปัญหาหนึ่งที่แบบไม่ใช่แค่โลกร้อนทั่วไปนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของการอนุรักษ์ผืนป่าตามธรรมชาติการลุกล้ำทั่วไปละมันยังมีเรื่องไฟป่าที่เป็นปัญหาใหญ่ที่มันเกิดขึ้นทุกปีอยู่ด้วยนะครับดังนั้นก็เป็นที่มาที่ไปของการที่ Oris เนี่ยออก Oris Coulson Limited Edition เรือนนี้ออกมานั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวนาฬิกากันเลยดีกว่านะตัวนาฬิกาเนี่ยจะมีจุดเด่นมากๆเลยนะครับอยู่ที่หน้าปัดแล้วก็ตัวเคสนะครับเอาเรื่องหน้าปัดก่อนเราจะเห็นว่ามันจะเป็นการเล่นสีสันนะจากด้านบนเนี่ยมันจะเป็นแบบแนวเบอร์กันดีนะครับยังไม่เป็นสีดำนะอันเนี้ยจะออกเป็นแดงเข้มๆนะแล้วก็ไล่มาเนี่ยตรงกลางเนี่ยเป็นแดงที่แบบสดขึ้นมานิดนึงแล้วก็ตรงปลายเนี่ยจะออกเป็นโทนส้มๆนะครับซึ่งตรงนี้แหละถ้าเกิดเพื่อนๆเคยดูหนังหรือว่าดูสารคดีเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าหรือว่าเอาแม้แต่ดับไฟในเมืองก็ได้นะครับเราจะคุ้นๆนะว่าเวลาไฟมันลุกโชนช่วงเนี่ยโดยเฉพาะในที่มืดหรือว่าในป่าอย่างเงี้ยมันจะเป็นเฉดประมาณนี้เลยนะครับก็คือแบบจะมีความไล่จากพื้นไปถึงท้องฟ้าเนี่ยเป็นเฉดแบบสว่างไปมืดนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีการนำเอาภาพนั่นแหละที่นักดับเพลิงนักผจญเพลิงไฟป่าทั้งหลายเนี่ยจะได้เห็นเอามาใส่บนหน้าปัดแบบนี้นะครับซึ่งเป็นเฉดที่สวยมากนะคือดูจากในรูปเราก็จะรู้สึกว่ามันก็โอเคสวยงามดีอยู่แล้วนะครับแต่เฉดเนี่ยมันเป็นเฉดที่เวลาเราถ่ายรูปสมมุติว่าหยิบสมาร์ทโฟนมาถ่ายมันจะแบบโอ้โหขึ้นกล้องมากๆผมยกตัวอย่างรูปหนึ่งให้ดูนะครับคือเป็นรูปที่ผมก็แค่ใส่เรือนนี้แล้วก็เดินออกไปถ่ายแบบกลางแจ้งโดยที่ผมไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับความที่เป็นขอบดำๆความที่ตัวเรือนมันดำทำให้ตัวหน้าปัดเนี่ยมันมีความอิ่มของสีดังนั้นรูปที่ออกมาเนี่ยคือไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยมันก็สวยมากๆเลยนะครับเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่ขึ้นกล้องสุดๆเลยนะเท่าที่ผมเคยใช้งานมาอันนี้ถ่ายรูปแบบสนุกมากเลยส่วนตัวมาร์เกอร์รอบๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะมีการนูนขึ้นมาด้วยนะครับอย่างเลข1 2 3 4 5ไปจนถึง12เนี่ยถ้าเกิดเอียงดูก็จะเห็นเลยว่าชัดเจนนะครับคือมีความแบบลอยๆขึ้นมาซึ่งเลขพวกนี้มันก็เป็นรูมด้วยนะครับแต่ว่ารูมของเรือนนี้มันจะยังเป็นรูมที่มันไม่ได้แบบสว่างเวอร์มากเท่ากับนาฬิกาดำน้ำนะคือแน่นอน Pro Pilot เนี่ย
มันเป็นนาฬิกาที่ออกแบบมาสำหรับนักบินนะครับเขาก็จะเน้นการอ่านค่าแบบตอนกลางวันให้มันชัดเจนตัวเลขชัดๆนะครับมาร์เกอร์ทุกตำแหน่งมีตัวเลขอะไรแบบนี้แต่ก็ไม่ได้เน้นการแบบทำมาร์เกอร์ให้เป็นบ่าแล้วก็ถมรูมไปพูนๆหนาๆอะไรแบบนั้นนะครับก็จะสู้นาฬิกาดำน้ำไม่ได้นะแต่อย่างน้อยๆโอเคมีมาให้มันก็ใช้งานได้ระดับหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับส่วนตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยก็เป็นสีขาวมาให้นะครับคือเรื่องการอ่านเวลาเนี่ยเรือนนี้ทำได้ดีมากอยู่ละตามสไตล์โปรไพลอตนะครับแต่ว่าส่วนเข็มวิเนี่ยเป็นส่วนที่ผมชอบนะคือเขาทำโคนเข็มเนี่ยเป็นสีดำทำให้เวลามันแบบเรามองหน้าปัดเข็มวิมันจะแบบดูหลบมุมหน่อยนะครับดูไม่ได้กวนตามากแล้วก็ตัวปลายเข็มเนี่ยแทบจะชิดตัวขอบตัวเรือนเลยแล้วก็เป็นการถมสีขาวมาให้ด้วยทำให้การอ่านค่าวินาทีเนี่ยทำได้ง่ายมากเลยนะครับถึงแม้ว่าตัวเข็มเนี่ยจะดูเนียนๆดูกลืนๆก็ตามนะเป็นการออกแบบที่ดีมากส่วนตัวช่องวันที่เนี่ยก็เป็นช่องสีดำมาให้แบบนี้นะครับอยู่ด้านล่างตรงนี้นะก็อ่านค่าได้โอเคนะครับตัวอักษรใหญ่ดีแล้วก็ตำแหน่งเนี่ยถือว่าทำให้นาฬิกามันบาลานซ์อยู่ตรงนี้มันก็ดูสมมาตรดีนะครับส่วนตรงนี้ก็จะมีสเปคบอกไว้นะครับว่าสำรองพลังงานได้5วันเพราะว่าแน่นอนเรือนนี้ใช้เครื่องเป็น Caliber 400 นะครับหรือว่า Caliber 400 นั่นเองซึ่ง Caliber 400 เนี่ยเป็นเครื่องที่ Oris เปิดตัวมาได้พักใหญ่ๆแล้วนะครับหลายปีแล้วเหมือนกันนะโดยที่เป็นเครื่องระดับแบบเรียกว่าท็อปที่สุดเท่าที่ Oris จะทำได้เลยนะครับคือสเปคแต่ละส่วนเนี่ยคือสุดทางมากๆนะครับเช่นการสำรองพลังงานนะครับนาฬิกาทั่วไปก็2วัน3วันก็คือประมาณ 50-70 ชั่วโมงนี่ก็เต็มที่แล้วนะครับเรือนนี้ก็ซัดไป5วันหรือว่า120ชั่วโมงเลยนะครับความเที่ยงตรงแม่นยำเนี่ยก็อยู่ในมาตรฐาน COG Certified นะครับคือคาดเคลื่อนวันหนึ่งก็ไม่เกิน4วิ6วินะครับเรื่องการป้องกันสนามแม่เหล็กก็ทำได้ดีมากๆอยู่แล้วนะแล้วก็ที่เด็ดที่สุดเลยเนี่ยก็คือตัวเครื่องเขาเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องเซอร์วิสเลยถ้าเกิดแบบยังไม่ได้ใช้งานอย่างหนักหน่วงจนเป็นเวลาประมาณสัก10ปีนะครับคือเป็นการบอกที่ค่อนข้างจะมั่นใจในเครื่องตัวเองมากๆนะคือลองนึกภาพนะครับนาฬิกาทั่วไปปี2ปีเนี่ยต้องเซอร์วิสทีหนึ่งละนะครับเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่นะแต่อันเนี้ยเขาแบบมั่นใจมากว่านาฬิกามันเดินได้ดีเครื่องมันทนมากนะครับก็ทุกๆ5ปีหรือ10ปีอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เช็คเครื่องเปลี่ยนน้ำมันอะไรแบบนี้ทีหนึ่งก็ได้นะครับโดยรวมแล้วเป็นเครื่องที่ดีงามมากจริงๆนะครับใช้งานได้ดีสุดๆเลยแล้วก็ตัวแม่ประยมเนี่ยเป็นสกรูดาวคราวด้วยนะครับสามารถหมุนออกมาได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยหมุนขึ้นเป็นการขึ้นร้านด้วยมือดึงออกมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนตั้งช่องวันที่ด้านล่างแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงมาจนสุดเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลานะครับอันนี้ก็ง่ายๆเลยส่วนต่อมาเนี่ยที่เป็นไฮไลท์มากๆเลยของเรือนนี้เช่นกันนะครับนอกจากตัวหน้าปัดนะก็คือตัวเคสนั่นเองนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆดูตัวเคสเนี่ยจะเห็นว่าหน้าตามันจะมีความแบบโอเคเห็นแหละว่ามันเป็นเส้นๆคล้ายๆคาร์บอนนะครับแต่ว่ามันจะมีริ้วที่ค่อนข้างจะแปลกตานิดนึงคือไม่เหมือนคาร์บอนทั่วไปซะทีเดียวนะครับสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่าเรือนนี้เนี่ยมีการใช้ตัวเครื่อง 3D Printing นะครับเอามาปริ้นทำเป็นตัวเคสนะซึ่งอันเนี้ยเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่ค่อนข้างจะใหม่แล้วก็บนโลกนี้ยังไม่มีใครเอานวัตกรรมนี้มาทำเป็นนาฬิกาเลยนะครับเรียกว่า Oris เนี่ยเป็นเจ้าแรกเลยคือที่มันผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นนะว่ามีนาฬิกาหลายแบรนด์ที่ใช้ตัวเรือนเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับแต่ว่าที่มันผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะใช้วิธีการแบบขึ้นเป็นโมเป็นแผ่นขึ้นมาแล้วก็เข้าเครื่อง CNC ตัดเข้าทรงอะไรแบบนี้แต่ Oris เนี่ยเขาก็มองล้ำกว่านั้นนะครับเขาอยากจะแบบลดทอนชิ้นส่วนที่มันจะต้องใช้เป็นส่วนเกินให้มากที่สุดเขาก็เลยเลือกระบบการ 3D Printing นะครับเพราะว่าการใช้ 3D Printing เนี่ยมันก็จะปริ้นแบบเป็นรูปทรงเคสไปเลยนะครับไม่ต้องมาปริ้นให้มันเกินแล้วค่อยมาเหลากันเยอะแยะอะไรมากมายดังนั้นเนี่ยเรื่องการรักโลกเนี่ยอันนี้ดีกว่าแน่ๆนะครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการ 3D Printing เนี่ยคือมันสามารถเลือกชิ้นส่วนวัสดุให้แบบมันผสานเป็นเลเยอร์แล้วก็กำหนดทิศทางกำหนดลวดลายได้เลยทันทีนะครับคือไม่ต้องมาลุ้นแล้วว่านาฬิกาแต่ละเรือนเนี่ยหน้าตามันจะสวยไหมมันจะแบบต่างกับเรือนนั้นเรือนนี้ไหมมันจะมีการเล่นเชฟโค้งไปโค้งมายังไงคือพอเป็น 3D Printing นะสามารถกำหนดได้เลยว่าจะให้สวยแบบไหนลายเส้นตรงหนาตรงบางส่วนโค้งเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งไหนของตัวเรือนเนี่ยทุกเรือนที่ผลิตออกมาจะเหมือนกันหมดได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีมากๆของระบบนี้นะแล้วก็ตัววัสดุที่เขาเอามาปริ้นนะครับมันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าคาร์บอนไฟเบอร์ผสมกับ PEKK ซึ่ง PEKK เนี่ยมันก็เป็นโพลิเมอร์ชนิดหนึ่งนะครับที่ปกติเราจะเจอในอุตสาหกรรมพวกเครื่องบินนะครับเขาจะมีการเอาไปผสมกับวัสดุอื่นเพื่อสร้างเป็นชิ้นส่วนปิดผิวเครื่องบินหรือว่าอุตสาหกรรมทางทหารที่มันต้องการความแข็งแรงมากๆนะครับซึ่ง Oris ก็เอา PEKK นี่แหละ
มาผสมกับคาร์บอนแล้วก็เอามาปรินติ้งออกมาเป็นตัวเคสที่เราเห็นนะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ล้ำสมัยมากๆนะดังนั้นเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้ก็คือตัวเรือนที่หน้าตาจะดูมีความแบบเป็นคาร์บอนที่ดูมี texture แบบผิวสัมผัสดูมีความเป็นคลื่นแล้วก็มีแบบความนูนขึ้นมานิดนึงด้วยอ่ะคือมันจะไม่ได้เรียบสนิทมากนะครับอย่างด้านบนตรงเนี้ยเวลาผมเอานิ้วรูปนะมันจะมีความแบบเป็นลอนๆของตัวเส้นใยคาร์บอนออกมานะครับส่วนด้านข้างเนี่ยอันนี้จะเนียนกว่าหน่อยนะแต่ว่าด้านบนนี่คือจะรู้สึกได้เลยทันทีนะเป็นฟีลลิ่งที่แปลกมากจริงๆนะแต่ว่าก็ดูแบบเท่สุดๆนะครับอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองดูเส้นใยเขาอะแบบถ้าเกิดมีโอกาสนะครับลองเอานาฬิการุ่นเนี้ย2เรือนอะมาวางเทียบกันนะเราจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยหน้าตามันเหมือนกันมากเลยแม้แต่ไอ้การโค้งๆอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆลองดูตรงนี้ส่วนที่แบบมันมีพื้นผิวการโค้งที่หน้าตามันไม่ได้แบบเป็นเส้นตรงๆธรรมดามันก็ยังเหมือนกันทุกเรือนเลยนะครับเป็นเทคนิคการผลิตที่ผมว่าสุดยอดมากนะตัวนี้แต่ว่าบางส่วนของตัวเรือนเนี่ยก็ยังเป็นไทเทเนียมอยู่นะครับคือบางอันมันก็น่าจะปริ้นยากนะครับอย่างอันนี้นะตัวขอบเบเซลอ่ะก็เป็นไทเทเนียมแล้วก็เคลือบ PVD สีดำมานะครับสีแบบออกดำๆเทาๆอ่ะแล้วก็ตัวเม็ดมะยมเนี่ยไม่ได้เป็นคาร์บอนนะเม็ดมะยมก็เป็นไทเทเนียมด้วยนะครับโดยรวมๆแล้วก็คุมโทนสีได้ดีมากๆนะครับส่วนขนาดเคสไซส์เนี่ยวัดออกมาได้ประมาณเกือบ41มิลนะครับความหนาเนี่ยจะอยู่ที่ 12.4 มิลส่วนลักทูลักจะอยู่ที่ 48.6 มิลนะครับตัวกระจกเนี่ยก็เป็นซัฟไฟร์คริสตัลที่มีความโดมนะครับตรงกลางจะนูนๆโค้งๆหน่อยซึ่งการตัดแสงถือว่าทำได้แบบกลางๆนะครับทรงกระจกเนี่ยมันไม่ได้ตัดได้เทพมากอยู่แล้วนะครับแต่ก็ภาพรวมเนี่ยเวลาอยู่ในที่ร่มนะครับถ้าเกิดแสงแดดด้านนอกไม่ได้จ้ามากๆแบบแดดเปรี้ยงๆอ่ะเราก็ยังเห็นความแดงความเล่นสีแกรเดียนได้ชัดเจนดีนะครับคือมีสะท้อนอยู่บ้างเล็กน้อยตามภาษาทรงกระจกอ่ะแต่ก็ถือว่าชัดเจนดีพลิกมาดูฝาหลังกันบ้างนะครับตัวฝาหลังก็มีการโชว์เครื่องคาลิเบอร์400มาแบบนี้นะซึ่งปกติแล้วเนี่ยตัวคาลิเบอร์400เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นเครื่องที่แบบมันหน้าตาจะเหมือนหมีนะครับคือมีลูกตามีตัวแบบเมนสปริงที่เป็นสีทองๆทำหน้าที่เป็นหูอะไรแบบนี้นะแต่ถ้าว่าเรือนนี้มันปิดด้านหลังมาค่อนข้างจะกินขอบเข้ามาเยอะหน่อยนะครับดังนั้นเราอาจจะไม่ได้เห็นตัวหมีมาเยอะเท่าไหร่นะก็จะเห็นแค่แบบเม็ดมะยมเล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็พวกหูพวกอะไรเงี้ยก็จะหายไปนะไม่ค่อยเห็นละซึ่งเรือนนี้เนี่ยก็ผลิตมา 1,000 เรือนเท่านั้นด้วยนะครับจะมีตัวเลขบอกตรงนี้นะแล้วก็รันนัมเบอร์เลยนะครับด้านบนก็เขียนว่า Cosan Limited Edition นั่นเองส่วนสเปคการกันน้ำเนี่ยทำได้100เมตรนะครับก็โอเคนะถือว่าแบบเวิร์กมากเลยแล้วก็มีสเปคเขียนไว้ตรงนี้ว่าเป็นคาร์บอนกับไทเทเนียมนะครับตัววัสดุหลักของเรือนนี้ส่วนต่อมาที่เป็นไฮไลท์มากๆเหมือนกันเนี่ยคือเรื่องน้ำหนักนะครับคือด้วยความที่เป็นคาร์บอนเนี่ยแน่นอนว่าสิ่งที่เราจะได้มาคือความเบานะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเรือนเนี่ยช่างนะแบบใส่สายครบเลยนะครับมันจะออกมาเนี่ยประมาณ65 กรัมนะครับซึ่งถือว่าเบามากนะคือเอาง่ายๆนะถ้าเกิดเราวัดแค่ตัวเคสเนี่ยเคสอย่างเดียวเนี่ย40 กว่ากรัมเองนะครับซึ่งมันเป็นความเบาระดับเดียวกับพวกนาฬิกาพลาสติกนาฬิกาแบบเรซินเลยอ่ะคือมันเบามากจริงๆอ่ะดังนั้นเนี่ยเป็นเรือนหนึ่งที่ใส่สบายมากนะครับเวลาอยู่บนข้อนี่คือแบบบางทีลืมไปเลยนะว่าใส่นาฬิกาออกจากบ้านอ่ะข้อมือมันจะเบาหวงๆมากเลยส่วนตัวสายเนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะคือทีแรกเนี่ยต้องสารภาพเลยว่าผมเห็นสายผ้าแล้วเนี่ยคือทำใจล่วงหน้าไว้แล้วว่ายังไงได้เรือนนี้มาก็คงต้องเอามาเจาะรูนะครับเพราะว่าโอริสเนี่ยถ้าเกิดเป็นสายผ้าเขาจะมีการลองแผ่นหนังตรงรูแล้วก็เจาะรูมาให้นะครับซึ่งมันจะเจาะรูเพิ่มยากมากเพราะมันจะแบบทำให้ตัวผ้าเป็นขุยอะแต่อันเนี้ยโชคดีมากเลยที่ตัวสายอะใช้ระบบการล็อกเนี่ยเป็นแบบบานพับแบบนี้นะครับคือฝั่งเนี้ยเขาจะมีการให้ตรงนี้มานะที่เราสามารถง้างได้พอเราง้างเสร็จปั๊บเนี่ยเราสามารถปรับระดับสายได้เลยแบบนี้นะครับอยากได้ตรงไหนก็ snap ตรงนี้เข้าไปเนี่ยมันก็จะล็อกตำแหน่งสายตรงนั้นได้เลยซึ่งถือว่าแน่นหนามากนะทีแรกผมเห็นแบบมันเปิดปิดง่ายแบบนี้ตอนแรกก็กลัวว่าแบบเฮ้ยมันจะเลื่อนเองไหมเนี่ยมันดูแบบมีความไม่แข็งแรงหรือเปล่านะครับเอาเข้าจริงคือแข็งแรงทนทานมากๆนะครับล็อกสายได้แบบอย่างแน่นเลยซึ่งผมเนี่ยก็สามารถเลื่อนเข้ามาให้มันเหมาะสมกับข้อมือผมได้สบายๆเลยนะครับอย่างเงี้ยก็snap ไปตรงนี้นะครับซึ่งพอ snap ไปเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยดึงไม่ออกเลยนะตรงนี้มีความแน่นมากๆนะครับส่วนตัวของ buckle เนี่ยก็จะเป็นสไตล์ของ Pro Pilot เลยนะครับเป็นแบบคล้ายๆเหมือนสายเบลเครื่องบินนะเวลาเราขึ้นเครื่องบินรัดเข็มขัดนิรภัยมันจะมีแบบฟีเจอร์แบบนี้หน้าตาคล้ายๆกันตรงเข็มขัดนะครับเวลาล็อกก็กดเข้าไปเลยแล้วก็เวลาจะเปิดเนี่ยก็ให้ยกตรงนี้ขึ้นมามันจะมีเขียนว่า lift อยู่ก็ยกขึ้นมาแล้วก็เปิดได้ตามปกตินะครับอันนี้ก็เป็นบัคเกิลที่ดีงามมากๆนะแล้วก็วัสดุบัคเกิลเนี่ยเป็นไทเทเนียมนะครับยังไม่ได้เป็นคาร์บอนนะส่วนตัว texture สายเนี่ยคือแบบดีมากอะพรีเมียมสุดๆนะด้านบนนี่คือจะมีความแบบ
เป็นลายเส้นใยคล้ายๆกับลายสารของคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกันนะครับด้านหลังก็จะเป็นสีแดงๆส้มๆแบบนี้นะเป็นหนังรองมาให้นิ่มๆเลยซึ่งตัวสายภาพรวมถือว่านิ่มมากนะครับคือผิดคาดมากๆอ่ะทีแรกเห็นหน้าตาสายมาแบบนี้ยังไงก็คิดว่าแบบบีบกระจายแน่นอนนะครับแต่พอเอามาจับดูนะโอ้โหแบบมันโค้งเข้ากับข้อมือได้แบบเพอร์เฟกต์มากจริงๆนะเป็นสายที่ผมแบบน่าจะชมสุดๆเลยอะเส้นนี้ทำมาดีสุดๆแต่จุดหนึ่งในการใส่ใช้งานนะมีอย่างหนึ่งที่ต้องระวังอย่างมากเลยนะครับแล้วผมก็แบบก็ไม่รู้มาก่อนนะแล้วก็เพิ่งมาค้นพบก็คือเวลาเราจะใส่สายนะครับมันอาจจะมีจังหวะหนึ่งที่ตัวสายด้านในตรงนี้มันดันตัวบานพับให้มันเปิดเองแบบนี้นะครับสมมุติว่าผมกำลังจะใส่แบบนี้นะแล้วผมดันแบบไปจับตัวสายตรงนี้แล้วสายมันมีการงัดตัวบานพับขึ้นมาแบบนี้ปึ๊บนะครับซึ่งพอมันงัดมาแบบนี้เสร็จปั๊บเนี่ยตัวสายมันจะเหมือนแบบโดนปล่อยจากตัวบานพับเลยนะแล้วเราสามารถขยับให้มันแบบไหลแบบนี้ได้ซึ่งบางทีมันอาจจะหลุดมือแล้วก็ไหลมาแบบฟึบอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องระวังไอ้บานพับนี่เป็นพิเศษเลยคือเวลามันล็อกมันล็อกแน่นนะแต่ว่าเวลาเราจะงัดมันขึ้นมามันเหมือนจะงัดง่ายพอสมควรเลยดังนั้นเวลาเราจะใส่เรือนนี้บนข้อมือนะครับผมจะมีท่าการใส่ก็คืออย่างนี้ผมจะกดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วคือแบบเอาไอ้ตัวบานพับด้านในเนี่ยแปะติดไปกับข้อมือผมไปเลยเพื่อเมคชัวร์ว่ามันจะแบบไม่เปิดมาเองโดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็ค่อยๆดันสายพวกนี้ขึ้นมาปิดแบบนี้ก็จะทำให้ตัวล็อกด้านในเมื่อกี้โดนยึดอยู่กับข้อมือเราแล้วก็แน่นหนาแล้วนะครับนี่อยู่บนคอก็ประมาณนี้เลยต้องบอกเลยว่าเป็นนาฬิกาที่ขึ้นกล้องเข้ากล้องสุดๆนะครับสีสันนี่คือแบบโหจี๊ดจ๊าดดูแบบเป็นนาฬิกาที่สวยมากจริงๆนะคือสารภาพตามตรงนะผมเห็นเรือนนี้ครั้งแรกในเว็บไซต์ผมก็แบบโอเคก็เท่ดีเป็นนาฬิกาหน้าสีแดงนะครับแต่โดยพื้นฐานแล้วผมเคยพูดไปหลายทีแล้วว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยจะชอบนาฬิกาเรือนสีดำล้วนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเรือนนี้พอมาดูตัวจริงนะผมว่ามันเป็นการเลือกเฉดสีที่มันฉลาดมากคือพอสีแดงเล่นสีแกรเดียนแบบนี้มาอยู่กับสีดำนะครับมันทำให้มันมีการส่งเสริมสีแดงขึ้นมาให้แบบมันโดดเด่นแต่ว่าสีดำจะช่วยดึงความแรงของสีแดงลงมานะครับทำให้มันบาลานซ์กันกำลังดีมากๆเลยแล้วคือการให้วัสดุมาแต่ละอย่างนะครับอย่างตัวเคสก็แบบลายเท่ๆนะครับแล้วก็ตัวสายเนี่ยคือเป็นสายที่ผมชอบมากๆอยู่แล้วนะ texture ประมาณแบบนี้ทำให้เรือนเนี้ยเรียกว่าเป็นเรือนหนึ่งที่ผมพยายามจะหาข้อติเหมือนกันนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูชมเยอะเกินไปนะครับจนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่มีข้อเสียอะไรเลยนะครับเอาจริงๆนะเท่าที่นึกได้จริงๆนะมีแค่ตัวบานพับด้านในตรงเมื่อกี้ที่แบบมันง้างออกมาง่ายไปหน่อยถ้าเกิดใส่ผิดจังหวะนะครับแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของกระจกที่แบบมันอาจจะยังตัดแสงได้ไม่ดีมากแต่ก็หลายๆคนน่าจะเข้าใจได้เพราะว่าทรงมันมาโดมแบบนี้มันไม่มีเรือนไหนตัดได้เทพๆอยู่แล้วนะครับผมหาเจอแค่2ข้อนี้จริงๆนะครับนอกนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเรือนที่ทั้งสเปคทั้งหน้าตาทั้งสตอรี่มันแบบค่อนข้างจะเพอร์เฟกต์มากๆเรือนหนึ่งเลยของทาง Oris นะครับที่เพิ่งออกมาในปีนี้เลยนะคือใส่ขึ้นข้อสวยงามมากจริงๆนะครับแล้วก็อย่างเงี้ยความเบาสบายนะครับคือนอกจากมันเบาแล้วเนี่ยไอตัวหนังด้านในเนี่ยเห็นหน้าตาแบบเนี้ยหนังด้านในนี่อย่างนิ่มเลยนะครับแล้วก็ texture มันจะแบบนวลข้อมือมากๆเวลาอยู่บนข้อมันจะแบบรู้สึกโอบกระชับรัดข้อมือเราแบบไม่ได้บีบเลยนะครับเป็นทรงโค้งล้อมรอบข้อมือไปแบบอย่างดีเลยอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองดูด้านข้างนะครับจะเห็นทรงชัดเจนเลยแล้วก็การที่สายเนี่ยขมวดมาด้านในนะครับมันก็ทำให้ด้านนอกมันดูไม่รกเลยมันดูเรียบเนียนไปเลยไม่มีปลายสายมากวนตาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็ยอมรับเลยว่าเป็นเรือนที่มันแทบจะเพอร์เฟกต์มากจริงๆแล้วก็ลงตัวในทุกๆอย่างมากจริงๆนะครับใครที่กำลังมองหานาฬิกาที่หน้าตาร้อนแรงมากๆนะแล้วก็ได้สตอรี่เรื่องความ awareness เรื่องไฟป่าเรื่องแบบภัยธรรมชาตินะครับแล้วก็ได้เทคโนโลยีล้ำสมัยมากๆอย่างตัว PEKK เนี่ยซึ่งเมื่อกี้ลืมพูดไปนะว่าเทคโนโลยีการทำ 3D Printing ของคาร์บอนแล้วก็ PEKK เนี่ยคนที่คิดค้นเทคโนโลยีนี้เนี่ยก็คือ Swiss Federal Institute of Technology นะครับเป็นสถาบันคล้ายๆกับ MIT แต่เป็นเวอร์ชันสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งสถาบันเนี้ยเป็นสถาบันเดียวกับที่เป็นคนช่วยคิดค้นดีไซน์ออกแบบตัว Caliber 115ที่มันอยู่บน ProPilot X รุ่นแรกนะครับซึ่งเครื่องนั้นก็เรียกว่าล้ำแบบอภิมหาล้ำเลยสำรองพลังงาน10วันอะไรแบบนี้นะครับคือเป็นเครื่องที่ล้ำสมัยมากจริงๆนะสถาบันนี้แหละก็มีการออกแบบตัวเคสตัวนี้ให้นะครับสามารถใช้เทคโนโลยีการ Printing คาร์บอนเนี่ยจนออกมาได้สวยแล้วก็ดูแบบเท่แบบนี้นะดังนั้นก็เรียกว่ามาครบมาเต็มทุกอย่างจริงๆนะครับใครที่ถูกใจหน้าตาแบบนี้สีแบบนี้อยู่เนี่ยก็บอกเลยว่าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับส่วนราคาป้ายของเรือนนี้เนี่ยอยู่ที่ 163,900 บาทนะครับโดยที่เรือนนี้เนี่ยก็จะเข้าไทยมานะเท่าที่ผมรู้นะคือ30เรือนนะครับแล้วก็ตอนนี้น่าจะเหลือแบบหลัก10ไม่กี่10ละนะครับยังไงใครที่อยากได้ก็รีบติดต่อไปทาง Oris เลยนะครับจะเป็น Oris Shop Cafe ในห้างใหญ่ๆก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายออนไลน์บน Shopee Lazada เนี่ยก็ลองไปค้นหากันดูได้เลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ